แล้วรอบประกวดหญิงคนที่2คุณน้องกัญญารัตน์ กรสุทธินันท์ชื่อเล่นว่าน้องไอติมว้าวน่ากินจังอายุ19 ปีฉายาของเธอก็คือหน้านิ่งสิงคนดู สวัสดีค่ะไอติมกัญญารัตน์ กรสุทธินันท์จากอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหมายเลข2ค่ะปัจจุบันน้องไอติมเรียนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์สาขาดนตรีและการแสดงที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีโน่นแน่กรรมการแนะนำเธอว่าตอนร้องเพลงนั้นปลายเสียงน่าจะแผ่วและให้ไปฝึกแบ่งลมหายใจมาให้ดีๆเลยนะคุณน้องเอาฝึกเยอะๆนะคุณน้องช่วยได้ รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเธอมาพร้อมเพลงรักเพลงคิดถึงและส่งแฟนขึ้นรถไฟใครเป็นแฟนคลับก็ขยับมาเชียร์กันหน่อยเร็ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตราดช่วยเป็นกำลังใจให้ไอติมด้วยนะคะหมายเลข2ค่ะขอบคุณค่ะ